เป็นบรรยากาศยามเช้าบริเวณที่อยู่รถถนนทรงพลนะครับซึ่งอยู่ในเขตอำเภอบ้านโป่งเหมือนกันตอนนี้กระบวนสองสูตรกำลังจะเข้ามาครับได้ยินเสียงหวีดเปิดมาแล้วนะฮะใกล้จะถึงแล้ว